สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่เรื่องเล่าแห่งโรงน้ำชาสกุลโจ เรื่องลิขิตธูปหอม ปริศนาคดีผีบอก ขอบคุณทุกท่านที่กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังตอนนี้ แนะนำให้ย้อนกลับไปฟังตอนที่1ก่อน เพื่ออรรถรสของเรื่องราวที่ต่อเนื่องยิ่งขึ้นค่ะ หากชื่นชอบนิยายเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆนะคะ ตอนที่ 11 คำใบ้ในซากศพและความเงียบของเรือนสัตบงกตความเงียบที่น่าอึดอัดเข้าปกคลุมห้องขังใต้ดินกลิ่นคาวเนือดคละคลุ้งปนไปกับกลิ่นธูปสั่งตายที่เริ่มจางลงกู้เฟิงยืนมองศพของจางซือที่ยังคงมีลูกธนูปักคาอกด้วยสายตาที่เย็นเยียบพยานปากสำคัญตายไปต่อหน้าต่อตาอีกครั้งราวกับโชคชะตากำลังเล่นตลกและหัวเราะเยาะความพยายามของเขาใต้เขามือสังหารนี่ก็สิ้นใจแล้วขอรับหลิวอี้เอ่ยขึ้นหลังจากเข้าไปตรวจสอบร่างของมือสังหารเงาที่นอนบิดเบี้ยวอยู่บนพื้นควันสีม่วงของคุณหนูเซี่ยสะกดเขาไว้ได้จริงแต่ดูเหมือนหัวใจของเขาจะทนรับความเจ็บปวดที่ขยายใหญ่ขึ้นไม่ไหวจนขาดใจตายไปเองกู้เฟิงไม่ได้ตอบเขาค่อยๆย่อตัวลงข้างศพของจางซือมือหนาเอื้อมไปที่สาบเสื้อของคนตายคลำหาบางอย่างที่พยานพยายามจะคว้าไว้ก่อนสิ้นใจเขาพบเศษกระดาษแผ่นเล็กๆที่ถูกกำไว้จนยับยู่ยี่ภายในมีเพียงตัวอักษรเดียวที่ถูกเขียนด้วยน้ำหมึกจางๆจนเกือบมองไม่เห็นตะวันกู้เฟิงทวนคำเบาๆหมายถึงทิศตะวันออกหรือหมายถึงบุคคลที่มีอำนาจบารมีดุจดวงตะวันกันแน่ยามใกล้รุ่งณเรือนหอมสัตบงกตความมืดเริ่มเจือจางลงด้วยแสงสีเทาหม่นของรุ่งสางเซี่ยหลันนั่งเอนกายอยู่บนต่างไม้หน้ากระถางธูปใบเดิมนางไม่ได้ขยับตัวเลยนับตั้งแต่จุดธูปสั่งตายไปเมื่อหลายชั่วโมงก่อนใบหน้าของนางซีดเซียวลงเล็กน้อยคล้ายคนที่มีอาการล้าจากการใช้พลังสมาธิอย่างหนักเสี่ยวเถาเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับผ้าชุบน้ำอุ่นนางมองดูคุณหนูของตนด้วยความสงสารและกังวลใจคุณหนูเจ้าคะท่านพักผ่อนเถอะเจ้าค่ะทูบก้านนั้นมอดไปนานแล้วใต้เท้ากู้คงปลอดภัยแล้วกระมังกู้เฟิงปลอดภัยแต่ความจริงยังถูกฝังอยู่ใต้โครงตมเซี่ยหลันลืมตาขึ้นช้าๆแววตาของนางดูอ่อนล้าแต่ยังคงความกระจ่างแจ้งเซียวเถาไปเตรียมน้ำร้อนให้ข้าอยากล้างกลิ่นความตายออกจากตัวเสียหน่อยวันนี้เราคงจะมีแขกมาเยือนแต่เช้าไม่นานนักเสียงฝีเท้าอาชาที่ควบตะบึงมาหยุดหน้าร้านก็ดังขึ้นตามคำทำนายกู้เฟิงเดินเข้ามาในร้านโดยสภาพที่ไม่ได้ต่างจากเมื่อวานนักชุดของเขายังเปื้อนคราบเลือดและเขม่าวควันแต่แววตาของเขากลับเต็มไปด้วยคำถามที่ต้องการคำตอบเขาวางเศษกระดาษที่มีตัวอักษรตะวันลงบนโต๊ะเบื้องหน้าเซี่ยหลันเขาวางเศษกระดาษที่มีตัวอักษรตะวันลงบนโต๊ะเบื้องหน้าเซี่ยหลันเซี่ยหลันไม่ได้หยิบกระดาษขึ้นมาดูแต่นางกลับจุดธูปชนิดใหม่ที่ส่งกลิ่นหอมสะอาดของดอกส้มและแก่นจันทร์ออกมาควันธูปก้านนี้ลอยวนรอบตัวอักษรนั้นอย่างอ่อนโยนใต้เท้าท่านไปวัดรกร้างทิศตะวันออกของเมืองหลวงหรือยังวัดตะวันออกที่นั่นมันเป็นเพียงที่รวมตัวของขอทานและคนจรรัดข้าเคยส่งคนไปตรวจแล้วไม่พบสิ่งผิดปกติคนของท่านมองด้วยตาแต่ไม่ได้มองด้วยกลิ่นเซี่ยหลันหลับตาลงพิงพนักเก้าอี้ตัวอักษรตะวันนี้ไม่ได้หมายถึงทิศทางเพียงอย่างเดียวแต่มันคือกลิ่นของธูปบูชาพระที่ทำจากเกสรดอกไม้ป่าซึ่งมีขึ้นเฉพาะที่หน้าผาหลังวัดแห่งนั้นเท่านั้นและที่สำคัญนางหยุดเว้นจังหวะครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้นิ่งอึ้งหญิงสาวในบ่อน้ำคนนั้นนางเคยเป็นนางกำนันฝึกหัดในวังหลวงหน้าที่ของนางคือการจัดเตรียมเครื่องหอมสำหรับพระสนมท่านหนึ่งที่มักจะออกไปทำบุญที่วัดตะวันออกอยู่เป็นประจำกู้เฟิงขมวดคิ้วแน่นปมคดีเริ่มขมวดเกลียวเข้าสู่เขตพระราชฐานอีกครั้งพระสนมหรือเจ้ากำลังจะบอกว่าสมาคมบัวดำมีนางนกต่ออยู่ในวังหลังงั้นหรือข้าไม่บอกอะไรท่านฟรีเจ้าขาใต้เท้ากู้เซี่ยหลันยิ้มบางที่มุมปากความเกียจคร้านเริ่มครอบงำนางอีกครั้งหญ้าน้ำค้างแข็ง3 ต้นยังไม่ได้ส่งมาถึงมือข้าเลยและเรื่องในวังหลวงค่าตัวมันแพงกว่านั้นมหาศาลท่านพร้อมจะจ่ายวาสนาครั้งใหม่หรือยังตอนที่12นางนกต่อในวังหลังและกลิ่นหอมของดอกไม้พิษแสงเงินแสงทองเริ่มจับขอบฟ้าแต่ภายในเรือนหอมสัตบงกต
กลับยังคงปกคลุมด้วยบรรยากาศก้ำกึ่งระหว่างโลกคนเป็นและโลกคนตายกูเฟิงจ้องมองใบหน้าอันเรียบเฉยของเซี่ยหลันความรู้สึกในใจเขาสับสนวุ่นวายคดีที่ดูเหมือนเหตุฆาตกรรมชู้สาวธรรมดาบัดนี้กลับลุกลามกลายเป็นไฟลามทุ่งที่อาจเผาไหม้ไปถึงยอดปราสาทราชวังเจ้าต้องการสิ่งใดอีกกู้เฟิงถามด้วยน้ำเสียงกดต่ำเขาไม่ได้แสดงท่าทีโกรธเคืองเหมือนครั้งแรกๆแต่กลับมีความยำเกรงแฝงอยู่ในกระแสเสียงสิทธิในการเข้าหอตำราข้าให้เจ้าแล้วยาน้ำค้างขลังข้าจะให้คนส่งมาให้ก่อนเที่ยงนี้หากเจ้าต้องการมากกว่านั้นเจ้าต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเบาะแสเรื่องวางหลังเป็นความจริงเซี่ยหลันขยับตัวเอนหลังพิงพนักไม้ท่าทางของนางดูอ่อนแรงคล้ายกิ่งหลิวลู่ลมนางหยิบถ้วยชาขึ้นมาจิบช้าๆควันจางๆลอยกลุ่นจากถ้วยชาผสมกับกลิ่นธูปดอกซุ่มในห้องทำให้บรรยากาศดูอ่อนนุ่มลงอย่างประหลาดท้ายแท้เรื่องในวังหลวงไม่ใช่เรื่องที่คนนอกอย่างข้าควรสอดรู้เซี่ยหลันเอ่ยพลางวางถ้วยชาลงแต่ในเมื่อวาสนาพาท่านมาถึงที่นี่และดวงวิญญาณนางกำนันผู้นั้นยังคงคร่ำครวญไม่ยอมไปเกิดข้าจะบอกท่านเพิ่มอีกนิดกลิ่นธูปที่ติดอยู่ที่ปลายนิ้วของจางสือนอกจากกลิ่นเกสรดอกไม้ป่าแล้วยังมีกลิ่นกำยานพิมพ์เสนทองที่มีใช้เฉพาะในตำหนักฉางชุนเท่านั้นตำหนักฉางชุนพระสนมหลี่เฟยงั้นหรือกู้เฟิงพึมพำกับตนเองพระสนมหลี่เฟยเป็นสตรีที่รักความสันโดษมักออกไปบำเพ็ญกุศลตามวัดนอกเมืองอยู่บ่อยครั้งซึ่งสอดคล้องกับเบาะแสเรื่องวัดตะวันออกอย่างประหลาดแต่การจะสืบสวนพระสนมระดับสูงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายหากก้าวพลาดเพียงก้าวเดียวหัวของเขาอาจหลุดจากบ่าก่อนจะได้จับกุมใครในขณะเดียวกันณมุมหนึ่งของตลาดเช้าเสี่ยวเถากำลังเดินเลือกซื้อของสดตามคำสั่งของคุณหนูนางยังคงหวาดหวาแรงกับเหตุการณ์เมื่อคืนจนต้องคอยเหลียวหลังมองอยู่บ่อยๆท่ามกลางฝูงชนที่เริ่มหนาตานางสังเกตเห็นชายคนหนึ่งสวมชุดผ้าป่านธรรมดาแต่เดินขากระเพลกเล็กน้อยเขากำลังเดินตามนางมาห่างๆเจ้าจะตามข้าไปถึงเมื่อไหร่ขอรับเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหูเสี่ยวเถาสะดุ้งหยงจนตะกร้าเกือบหลุดมือนางหันไปพบหลิวอี้ที่อยู่ในชุดชาวบ้านพรางตัวใบหน้าของเขายังคงมีรอยเขม่าวควันจางๆจากเหตุการณ์ไฟไหม้หอตำราใต้แถวหลิวท่านมาทำอะไรที่นี่เจ้าคะตกใจหมดเลยเจ้าค่ะเสี่ยวเถาถอนหายใจพลางเอามือกุมอกข้ามาสืบข่าวตามคำสั่งใต้แถวกูนะสิหลิวอี้ฉีกยิ้มกะหล่อนตามนิสัยเดิมของเขาแต่แววตาที่จ้องมองเสี่ยวเถากลับดูมีความเป็นห่วงคุณหนูของเจ้าเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนางส่งควันทูปประหลาดเข้าไปช่วยข้าในคุกข้ายังไม่ได้ขอบคุณนางเลยคุณหนูเพลียมากเจ้าค่ะตอนนี้กำลังคุยกับใต้แถวกูอยู่ในร้านเสี่ยวเถาเอ่ยเสียงเบาใต้แถวหลิวเรื่องที่เกิดขึ้นมันร้ายแรงมากหรือเจ้าคะข้าเห็นคุณหนูดูเครียดผิดปกติหลิวอี้นิ่งไปครู่หนึ่งเขาชำเลืองมองรอบกายเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครแอบฟังเสี่ยวเถาเรื่องนี้เจ้าอย่ารู้มากจะดีกว่ารู้เพียงว่าตอนนี้ในกรมองครักษ์ไม่มีใครที่เชื่อใจได้100%นอกจากข้ากับใต้แถวกูอ้อและคุณหนูของเจ้าด้วยเขาหยิบตลับเครื่องแป้งเล็กๆส่งให้เสี่ยวเถานี่ข้าเก็บได้ในคุกที่จางสือสุกซ่อนไว้ก่อนตายเป็นของราคาแพงที่นางกำนันในวังนิยมใช้เจ้าช่วยเอาไปให้คุณหนูเซี่ยตรวจสอบหน่อยว่ามันมีกลิ่นอะไรแฝงอยู่หรือไม่เสี่ยวเถารับมาด้วยความสงสัยตรวจสอบกลิ่นหรือเจ้าคะใช่กลิ่นที่เป็นพยานสำคัญนะสิหลิวอี้ขยิบตาให้ครั้งหนึ่งก่อนจะหายตัวปะปนไปกับฝูงชนทิ้งให้เสี่ยวเถายืนถือตลับเครื่องแป้งด้วยหัวใจที่เต้นผิดจังหวะกลับมาที่เรือนหอมสัตตบงกฎกู้เฟิงเตรียมจะจากไปเพื่อเริ่มแผนการสืบสวนในวังแต่ก่อนที่เขาจะก้าวพ้นธรณีประตูเซี่ยหนอนกลับเอ่ยทักขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบท้ายแถวกูกลิ่นพิมพ์เสนทองนั้นหอมนักแต่มันมีคุณสมบัติพรางกลิ่นพิษบุปผาเย็นได้ดีเยี่ยมหากท่านต้องเข้าหาพระสนมหลี่เฟยจงระวังลมหายใจของท่านให้ดีหากได้กลิ่นหอมเย็นจนแสบจมูกให้รีบกลั้นใจแล้วถอยออกมาทันทีกู้เฟิงชะงักฝีเท้าเขาหันมามองนางด้วยสายตาที่ลึกซึ้งขึ้นเท่าเป็นห่วงข้าหรือเซี่ยหลันหลับตาลงพลางอมยิ้มบางข้าเป็นห่วงวาสนาของข้าเจ้าค่ะ
หากท่านตายไปใครจะพาข้าไปเข้าหอตำราลับเพื่อล้างมลทินให้พ่อข้าเล่ากูเฟิงขั้นยิ้มในลำคอเจ้าช่างเป็นสตรีที่ตรงไปตรงมาจนหน้าโมโหจริงๆเขาสะบัดเสื้อคลุมเดินจากไปท่ามกลางแสงแดดแรกของวันทิ้งให้เสี่ยหลันนั่งจมอยู่กับควันธูปที่เริ่มม้วนตัวเป็นรูปกลีบบัวที่เหี่ยวเฉาบ่งบอกว่าอันตรายที่แท้จริงกำลังรออยู่ในกำแพงวังสีแดงฉาดตอนที่ 13 กลลวงวังหลังและหลักฐานในตลับแป้งแสงแดดยามสายเริ่มสาดส่องลอดผ่านช่องหน้าต่างของเรือนหอมสตะบงกตทอดเงายาวลงบนพื้นไม้ที่ถูกขัดจนมันปราบเสี่ยหลันยังคงนั่งอยู่ที่เดิมราวกับว่านางเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องเรือนในร้านนี้ไปเสียแล้วนางรับตลับเครื่องแป้งที่เสี่ยวเถาเพิ่งนำกลับมาวางลงบนโต๊ะไม้เตี้ยด้วยกิริยาเนิบช้าได้เท้าหลิวฝากมาหรือเสี่ยหลันร่ายถามแววตาที่ดูง่วงงุนตลอดเวลาพลันวาววับขึ้นเล็กน้อยเมื่อปลายนิ้วสัมผัสกับลวดลายสลักนกยูงบนฝาตลับเจ้าค่ะคุณหนูไต้เท้าหลิวดูรีบร้อนนักบอกว่าเป็นของสำคัญที่ได้มาจากศพของจางซือเสี่ยวเถาเอ่ยพลางรินน้ำชาดอกสายน้ำผึ้งให้คุณหนูท่านว่าของสิ่งนี้จะเกี่ยวอะไรกับนางกำนันที่จมน้ำตายหรือเจ้าคะเสี่ยหลันไม่ได้ตอบในทันทีนางค่อยๆเปิดฝาตลับออกกลิ่นหอมนวลพุ่งกระจายออกมาในอากาศแต่มันไม่ใช่กลิ่นแป้งผัดหน้าทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาดนางหลับตาลงสูดดมกลิ่นนั้นอย่างตั้งใจคล้ายนักดนตรีที่กำลังฟังเสียงสายพิณที่ผิดเพี้ยนแป้งนี้มีส่วนผสมของผงหมุกสีเทาจากทะเลใต้และน้ำมันดอกเหมฤดูหนาวเสียหลันพึมพำน้ำเสียงของนางเยือกเย็นขึ้นแต่กลิ่นที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดคือกลิ่นดินประสิวและรากไม้เหม็นนี่ไม่ใช่แป้งสำหรับผัดหน้าเพื่อความงามเสี่ยวเถาแต่มันคือแป้งที่ใช้สำหรับดับกลิ่นเน่าของบาดแผลที่เกิดจากพิษกัดกร่อนเสี่ยวเถาหน้าซีดหมายความว่าคนที่ใช้แป้งนี้ต้องมีแผลผุพองที่ปิดไม่มิดหรือเจ้าคะถูกต้องและแผลชนิดนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะกับผู้ที่ปรุงธูปเพลิงนรกหรืออาวุธลับของสมาคมบัวดำเท่านั้นเสียหลันปิดฝาตลับลงด้วยเสียงดังกริ๊กพยานที่ตายไปพยายามบอกเราว่าฆาตกรที่แท้จริงคือสตรีที่มีความงามบังหน้าแต่ซ่อนรอยแผลที่น่าเกลียดไว้ใต้ชั้นแป้งภายในเขตวังหลังตำหนักฉางชุนบรรยากาศในตำหนักฉางชุนช่างเงียบสงบและเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้สีขาวที่ปลูกไว้เรียงรายกูเฟิงในชุดองครักษ์เต็มยศเดินตามขันทีนำทางเข้าไปอย่างระแวดระวังแม้เขาจะมีสิทธิ์ในการตรวจสอบความปลอดภัยแต่การเข้าถึงเขตเพราะราชฐานชั้นในของพระสนมระดับเฟยยังคงเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างละเมียดละไมไต้เท้าหลิวพระสนมหลี่เฟยทรงกำลังบำเพ็ญภาวนาอยู่ในห้องทรงอักษรท่านโปรดรอที่โถงด้านนอกสักครู่ขันทีเท่าเอ่ยด้วยท่าทางนอบน้อมกูเฟิงพยักหน้าพลางกวาดสายตาสำรวจรอบโถงลมที่พัดผ่านเข้ามานำพากลิ่นหอมเย็นชนิดหนึ่งมาปะทะจมูกมันหอมสดชื่นคล้ายพิมเสนแต่มันกลับทำให้เขารู้สึกแสบที่โพรงจมูกเล็กน้อยตามคำเตือนของเสี่ยหลันหากได้กลิ่นหอมเย็นจนแสบจมูกให้รีบกลั้นใจแล้วถอยออกมากูเฟิงรีบยกแขนเสื้อขึ้นปิดจมูกพลางๆคล้ายท่าทางจัดระเบียบชุดเขาแสงเดินชมแจกันโบราณที่วางอยู่มุมโถงแต่แท้จริงแล้วเขากำลังจับสังเกตเหล่านางกำนันที่เดินผ่านไปมาทันใดนั้นนางกำนันผู้หนึ่งเดินถืออ่างล้างพระหัตถ์ออกมาจากห้องด้านในนางก้มหน้าต่ำแต่จังหวะที่นางเดินสวนกับกู้เฟิงลมพัดเอาชายผ้าคลุมหน้าของนางให้ขยับเพียงเล็กน้อยกู้เฟิงตาไวพอจะเห็นรอยด่างพร้อยสีเทาเข้มที่ซ่อนอยู่ใต้คางของนางรอยนั้นถูกพอกด้วยแป้งหนาเตอะแต่มันกลับส่งกลิ่นอายที่เสี่ยหลันเคยอธิบายไว้ไม่ผิดหยุดก่อนแม่นางกู้เฟิงเอ่ยเสียงเรียบแต่แฝงพลังนางกำนันผู้นั้นชะงักร่างกายสั่นสะท้อนอย่างควบคุมไม่ได้ใต้เท้ามีธุระอันใดกับหม่อมชั้นหรือเจ้าคะตะเกียงดินเผาที่ก้นบุบใบนั้นเจ้าเป็นคนนำไปทิ้งที่ศาลเจ้าทิศสายใช่หรือไม่คำถามที่พุ่งตรงจุดทำให้ถาดน้ำในมือนางกำนันสั่นจนน้ำกระเพื่อมนางเงยหน้าขึ้นแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวจ้องมองกู้เฟิงครู่หนึ่งก่อนที่นางจะตัดสินใจทำบางสิ่งที่อุกกาอาจนางคว้าใจกันข้างตัวทุ่มลงกับพื้นเพื่อสร้างเสียงดังแล้ววิ่งหนีออกไปทางสวนหลังตำหนักทันทีจับนางไว้
กู้เฟิงตะโกนสั่งทหารองครักษ์ที่รออยู่ด้านนอกแล้วพุ่งตัวตามไปอย่างรวดเร็วทว่าในจังหวะที่เขากำลังจะถึงตัวนางกำนันผู้นั้นกลิ่นหอมเย็นพิมเสนที่เคยจางๆกลับรุนแรงขึ้นอย่างกระทันหันจนกู้เฟิงรู้สึกหน้ามืดและเรี่ยวแรงหายไปชั่วขณะที่เรือนหอมสตะบงกตเสียหลันที่กำลังนั่งคลึงตลับแป้งอยู่พลันขมวดคิ้วนางหยิบก้านธูปสงบจิตขึ้นมาจุดทันทีควันธูปม้วนตัวเป็นรูปเกลียวคลื่นที่ดูวุ่นวายวาสนาของกู้เฟิงกำลังจะขาดเสียหลันพึมพำพลางหยัดกายลุกขึ้นอย่างที่เสี่ยวเถาไม่เคยเห็นมาก่อนเสี่ยวเถาเตรียมธูปกำบังลมให้ข้าต้องเข้าวังเดี๋ยวนี้คุณหนูท่านจะเข้าวังได้อย่างไรเจ้าคะท่านไม่มีป้ายผ่านทางข้ามีป้ายหยกตระกูลเซี่ยที่กู้เฟิงขืนข้ามาเมื่อเช้านี้เสียหลันเอ่ยแววตาที่เคยเกียจคร้านบัดนี้คมปราบดุจกระบี่ที่ถูกลับจนเงาวับนางสลัดคราบคุณหนูผู้เกียจคร้านทิ้งไปเหลือเพียงปรมาจารย์ศาสตร์ทูปผู้เยือกเย็นที่พร้อมจะประจันหน้ากับอดีตที่นางเคยหลีกหนีมาตลอด10 ปีตอนที่ 14 ควันธูปกลางวังหลวงและการปะทะที่ตำหนักฉางชุนท่ามกลางกำแพงวังสีแดงฉาดที่สูงตระหง่านและเงียบงันจนน่าอึดอัดเซี่ยหลันเดินทอดน่องผ่านประตูชั้นในด้วยท่าทีที่ดูเหมือนนักท่องเที่ยวผู้หลงทางทว่าผ้าโปร่งที่ปิดบังใบหน้ากลับซ่อนดวงตาที่คอยสังเกตทุกทิศทางอย่างละเอียดนางชูป้ายหยกตระกูลเซี่ยที่กู้เฟิงมอบไว้ให้เป็นการชั่วคราวทหารยามแม้จะฉงนใจในท่าทางครึ่งหลับครึ่งตื่นของนางแต่เมื่อเห็นป้ายอาญาสิทธิ์ก็ต้องยอมหลีกทางให้แต่โดยดีกลิ่นดอกพุทธซ้อนช่างแรงนักแรงจนกลบกลิ่นไม้พยุงไหม้เสียสิ้นเสียหลันพึมพำเบาๆนางหยิบก้านธูปสั้นๆที่ซ่อนไว้ในแขนเสื้อออกมาสะบัดเพียงนิดจนเกิดควันจางๆลอยวนอยู่รอบตัวทางด้านหลังตำหนักฉางชุนกู้เฟิงกำลังสุดกายพิงต้นวาสนามือข้างหนึ่งยันพื้นไว้อย่างยากลำบากดวงตาของเขาพร่าเลือนลมหายใจติดขัดคล้ายมีก้อนแข็งจุกอยู่ที่ลำคอพิษบุปผาเย็นเริ่มออกฤทธิ์รุนแรงขึ้นเมื่อเขาออกแรงวิ่งตามนางกำนันผู้นั้นนางกำนันที่หนีไปบัดนี้หยุดยืนห่างออกไป5 ก้าวนางไม่ได้หนีต่อแต่กลับหันมามองกู้เฟิงด้วยรอยยิ้มเยือกเย็นรอยด่างที่ใต้คางของนางดูเข้มข้นขึ้นจนกลายเป็นสีม่วงคล้ำใต้เท้ากู้ท่านไม่ควรสอดรู้เรื่องที่ไม่ใช่ของตนนางหยิบเข็มพิษขึ้นมาเตรียมจะซัดเข้าที่จุดตายขององครักษ์หนุ่มคนของบัวดำไม่เคยทิ้งพยานและไม่เคยปล่อยให้ศัตรูมีลมหายใจพ้นราตรีนี้ฟุบก่อนที่เข็มพิษจะถูกซัดออกมาควันสีเทาสว่างสายหนึ่งก็พุ่งแหวกอากาศเข้ามาขวางกลางระหว่างคนทั้งสองควันนั้นไม่ได้จางหายไปตามลมแต่กลับม้วนตัวเข้มข้นดุจกำแพงล่องหนนางกำนันผู้นั้นสูดกลิ่นควันเข้าไปเพียงนิดก็ถึงกับหน้าซีดเผือดนางไอออกมาอย่างรุนแรงจนเข็มในมือร่วงหล่นกลิ่นทูบสยบมารนางกำนันอุทานเสียงสั่นใครอยู่ที่นั่นเสียหลานเดินออกมาจากหลังพุ่มไม้ด้วยท่วงทาเนิบนาบนางไม่ได้มองนางกำนันแต่กลับตรงไปหากู้เฟิงแล้วยัดก้อนหอมขนาดเท่าปลายนิ้วเข้าปากเขาโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงขมอดทนหน่อยนะคะใต้เท้าเสียหลานเอ่ยพลางปาดเหงื่อที่หน้าผากเขาท่านติดค้างวาสนาข้าอีก1 ครั้งแล้วกู้เฟิงรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านจากลำคอลงสู่ทรวงอกอาการหน้ามืดเริ่มทุเลาลงเขาพยายามยันกายลุกขึ้นเสียหลันเจ้ามาที่นี่ได้อย่างไรถ้าข้าไม่มาท่านคงได้ไปนอนเฝ้าบ่อน้ำเป็นเพื่อนนางกำนันคนก่อนหน้าแน่เจ้าค่ะเสียหลันหันไปมองสตรีในชุดนางกำนันที่บัดนี้ล้มฟุบลงกับพื้นเพราะฤทธิ์ควันทูบสยบมารแม่นางเจ้าปรุงทูบเพลิงนรกจนสารพิษซึมเข้ากระดูกรอยแผลที่คอของเจ้านั่นน่ะหากไม่ได้รับการรักษาด้วยทูบโอสถของข้าภายใน3 วันเนื้อจะเน่าเปื่อยจนเห็นกระดูกเจ้าอยากตายอย่างทรมานหรืออยากจะบอกความจริงกับข้านางกำนันผู้นั้นมองเสี้ยหลันด้วยความหวาดกลัวดุจเห็นมัจจุราชที่สวมอาภรณ์มนุษย์เจ้าคือปีศาจทูบตระกูลเสี้ยถ้าคือคนเกียจคร้านที่อยากกลับไปนอนเจ้าค่ะเสี้ยหลันสรุปเสียงเรียบบอกมาใครคือคนบงการในตำหนักฉางชุนพระสนมหลี่เฟยเกี่ยวข้องหรือไม่ในขณะที่นางกำนันกำลังจะอ้าปากเสียงฝีเท้ากระบวนใหญ่ก็ดังขึ้นจากทางโถงหน้าตำหนักพร้อมกับเสียงประกาศกึกก้องกำปางนาว่าพระสนมหลี่เฟยเสด็จกู้เฟิงรีบกระชากดาบออกมาบังหน้าเสี้ยหลันไว้ทันทีท่ามกลางแสงโคมที่พุ่งเข้ามาเป็นสายสตรีผู้สง่างามในชุดผ้าไหมสีนวลเดินนำกระบวนนางกำนันนับชิบเข้ามา
แววตาของพระสนมหลี่เฟยดูสงบนิ่งเยือกเย็นแต่ว่าในมือของนางกลับถือกล่องเครื่องหอมที่สลักลวดลายดอกบัวดำไว้อย่างชัดเจนในตำหนักของข้ามีเรื่องวุ่นวายถึงเพียงนี้เชียวหรือใต้เท้ากู้เสียงของพระสนมหวานล้ำแต่กลับเย็นเชียบไปถึงขั้วหัวใจตอนที่ 15 หมากล้อมวังหลังและความหมายของดอกบัวที่เบ่งบานกลิ่นหอมของดอกพุทธซ้อนที่เคยขจรกระจายในตำหนักช้างชุนบัดนี้ถูกกลบด้วยกลิ่นอายเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากร่างของพระสนมหลี่เฟยสตรีผู้สูงศักดิ์ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางแสงโคมที่ไหวระริกดวงตาหงของนางกวาดมองกู้เฟิงที่กำลังพยุงก่ายขึ้นและหยุดลงที่เซี่ยหลันอย่างพินิจพิจารณาป้ายหยกตระกูลเซี่ยหรือพระสนมเอ่ยเสียงเบาพลางมองกล่องเครื่องหอมในมือตนเองข้าไม่ได้เห็นมันมา10 ปีแล้วไม่นึกเลยว่าผู้ที่ถือมันกลับเข้าวังจะเป็นสตรีที่มีท่าทางราวกับเพิ่งตื่นนอนเช่นเจ้าเซี่ยหลันไม่ได้ทำความเคารพตามธรรมเนียมที่เข้มงวดนางเพียงแค่ย่อกายลงเล็กน้อยพอเป็นพิธีก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ยังคงความเกียจคร้านไว้ทุกกระเบียดนิ้วหม่อมชั้นเพียงแค่นำป้ายมาคืนเจ้าของเก่าเจ้าค่ะส่วนเรื่องตื่นนอนหากพระสนมไม่สั่งให้คนรมพิษจนควันคลุ้งไปทั่วสวนหม่อมชั้นคงได้หลับสบายอยู่ที่เรือนแล้วเจ้าค่ะกู้เฟิงขยับดาบในมือแววตาของเขาเต็มไปด้วยความระแวดระวังพระสนมนางกำนันผู้นี้สารภาพเรื่องการวางยาพิษและกล่องในหัตถ์ของท่านคือตราสัญลักษณ์ของสมาคมบัวดำท่านจะอธิบายเรื่องนี้ต่อกรมองครักษ์อย่างไรพระสนมหลี่เฟยแค่นยิ้มที่ดูเศร้าส้อยอย่างประหลาดนางค่อยๆเปิดฝากลั่งเครื่องหอมออกเผยให้เห็นดอกบัวที่แกะสลักจากไม้จันทันสีดำสนิทแต่มันกลับไม่มีกลิ่นอายของพิษหรือความตายอย่างที่กู้เฟิงคิดไต่เถากู้ท่านทำงานรับใช้ราชสำนักมานานแต่กลับมองไม่ออกว่าสิ่งใดคืออาวุธและสิ่งใดคือโล่พระสนมยกดอกบัวไม้ขึ้นมาสมาคมบัวดำอย่างรากลึกเกินกว่าที่ท่านจะจินตนาการได้แม้แต่ในตำหนักของข้าหากข้าไม่ถือกล่องใบนี้ไว้เพื่อให้พวกมันเชื่อว่าข้าเป็นพวกเดียวกันป่านนี้ข้าคงกลายเป็นศพเฝ้าสระน้ำไปนานแล้วเซี่ยหลันขยับเข้ามาใกล้กู้เฟิงนางสูดดมกลิ่นอากาศรอบตัวพระสนมเพียงครู่เดียวก็ขมวดคิ้วพระสนมท่านไม่ได้ปรุงพิษแต่ท่านกำลังเสพพิษเพื่อรักษาชีวิตคนอื่นอยู่ใช่หรือไม่คำพูดของเซี่ยหลันทำให้พระสนมหลี่เฟยชะงักแววตาที่เคยแข็งกร้าวสั่นระริกชั่วครู่เจ้ารู้ได้อย่างไรกลิ่นรากไม้เหม็นที่ติดอยู่ที่ปลายนิ้วของท่านเข้มข้นกว่านางกำนันผู้นี้มากนักเจ้าค่ะเซี่ยหลันชี้ไปที่นางกำนันที่ล้มคว่ำอยู่ท่านจงใจปล่อยให้แผลจากพิษกัดกร่อนเกิดขึ้นที่แขนของท่านเพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการสั่งซื้อผงมุกสีเกราปริมาณมากซึ่งผงมุกเหล่านั้นแท้จริงแล้วท่านไม่ได้ใช้ผัดหน้าแต่ท่านแอบส่งออกไปให้ใครบางคนที่ถูกขังอยู่ในคุกหลวงเพื่อประทังชีวิตจากพิษชนิดเดียวกันกู้เฟิงนิ่งขึงพระสนมท่านกำลังช่วยใครยังไม่ทันที่พระสนมจะเอ่ยชื่อออกมาเสียงฝีเท้าหนักๆของกองกำลังติดอาวุธนับร้อยก็ดังขึ้นล้อมรอบตำหนักฉางชุนคราวนี้ไม่ใช่ทหารองครักษ์ของกู้เฟิงแต่เป็นกองกำลังเสื้อแพร่ที่มีตราสัญลักษณ์ของมหาเสนาบดีผู้ทรงอำนาจพระสนมหลี่เฟยสมคบคิดกับกบฏบัวดำหลักฐานคามือเสียงตะโกนจากด้านหน้าตำหนักดังสนั่นบุกเข้าไปจับกุมทุกคนที่อยู่ในตำหนักอย่าให้ใครหนีไปได้กู้เฟิงสบตาเซี่ยหลันทั้งคู่รู้ดีว่าตอนนี้พวกเขาไม่ได้กำลังจับคนร้ายแต่กำลังถูกปิดปากพร้อมกับความจริงที่กำลังจะถูกฝังไว้ใต้บัลลังก์ใต้เท้ากู้หมากล้อมครั้งนี้ดูเหมือนเราจะเป็นฝ่ายถูกล้อมเสียเองนะเจ้าคะเซี่ยหลันพึมพำพลางหยิบก้านทูบสีแดงเข้มขึ้นมาอีกครั้งท่านพอจะมีแรงสู้ต่อหรืออยากจะให้ข้าจุดธูปหลับฝันดีให้พวกทหารพวกนี้เสียก่อนตอนที่ 16 วิกฤตตำหนักช้างชุนและการเปิดตัวหลิวอี้สายบูเสียงชุดกรอกกระทบกันดังกึกก้องไปทั่วบริเวณตำหนักช้างชุนแสงคบเพลิงนับร้อยดวงล้อมรอบกำแพงวังสีแดงจนดูราวกับทะเลเพลิงที่กำลังบีบวงเข้าหาเหยื่อกู้เฟิงกระชับดาบในมือแน่นแผ่นหลังของเขาเหยียดตรงปกป้องเซี่ยหลันไว้เบื้องหลังอย่างเป็นสัญชาตญาณพระสนมหลี่เฟยพันรีบหนีไปทางอุโมงค์น้ำหลังตำหนักเดี๋ยวนี้กู้เฟิงสั่งเสียงเฉียบเซี่ยหลันเจ้าพาพระสนมไปข้าจะถ่วงเวลาที่นี่เองเซี่ยหลันยังคงยืนนิ่งนางไม่ได้ขยับเท้าแม้แต่น้อย
แต่กลับหยิบก้านธูปสีแดงเข้มที่เรียกว่าธูปอัคคีพรางตาออกมาเป่าเบาๆจนควันสีแดงหนาทึบเริ่มก่อตัวขึ้นปกคลุมบริเวณโถงกลางหนีไปก็ไร้วาสนาเจ้าค่ะได้เท้าทหารเสื้อแพร่ของมหาเสนาบดีปิดทางน้ำไว้หมดแล้วเสียหลันเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงความเด็ดขาดที่นี่คือกับดักและวิธีเดียวที่จะออกไปได้คือต้องทำให้ตาบอดกันทั้งวังทว่าก่อนที่กองทัพเสื้อแพร่จะพังประตูเข้ามาเสียงโวยวายและเสียงปะทะของอาวุธดุเดือดกลับดังขึ้นมาจากด้านนอกกำหนักทางทิศตะวันออกเคร่งชับใครบอกว่าที่นี่มีกบฏกรมองครักษ์กำลังปฏิบัติหน้าที่ลับใครกล้าบุกรุกถือว่าละเมิดอาญาสิทธิ์องค์จักรพรรดิเสียงที่คุ้นเคยนั้นดังกังวานข่มขวัญทหารเสื้อแพร่เงาร่างสายหนึ่งทะยานข้ามกำแพงตำหนักลงมาอย่างงดงามหลิวอี้ในชุดมือปราบเต็มยศที่ดูมอมแมมกว่าปกติกระโดดลงมาขวางหน้าประตูใหญ่ในมือไม่ได้ถือเพียงดาบเดียวแต่เขากลับถือกริดคู่ที่สลักลวดลายวิจิตรซึ่งปกติเขาจะซ่อนมันไว้ใต้แขนเสื้อตลอดเวลาได้เท้ากู้ข้ามาสายไปนิดหวังว่าท่านคงยังไม่ถูกรมควันหยดสลบนะขอรับหลิวอี้ฉีกยิ้มกว้างแววตาที่เคยขี้เล่นบัดนี้เปลี่ยนเป็นคมปราบดุจเพชฌฆาตหลิวอี้เจ้าพาคนมาเท่าไหร่กู้เฟิงถามพลางขยับเข้าไปสมทบคนของกรมองครักษ์ที่ยังไม่ถูกซื้อตัวมีไม่มากขอรับข้าพามาได้เพียง20 นายแต่เสี่ยวเถาช่วยข้าเตรียมของดีมาด้วยหลิวอี้หยิบระเบิดควันขนาดเล็กที่เสี่ยหลันเคยทำทิ้งไว้ในร้านขึ้นมาคุณหนูเสี่ยข้าขออนุญาตใช้สมบัติของท่านนะขอรับหลิวอี้ซัดระเบิดควันเข้าใส่กลุ่มทหารเสื้อแพร่ที่กำลังจะพังประตูเข้ามาควันสีขาวนวลกระจายตัวอย่างรวดเร็วแต่มันไม่ใช่ควันธรรมดาเพราะมันผสมด้วยผงเครื่องหอมกักใจที่ทำให้ผู้สูดดมเกิดอาการมึนงงและสูญเสียการทรงตัวชั่วครั้งหลิวอี้พุ่งตัวเข้าใส่กองทัพเสื้อแพร่ดูดเงาพยัคฆ์กริดคู่ในมือของเขารวดเร็วและแม่นยำเขาไม่ได้มุ่งสังหารชีวิตแต่เน้นตัดเส้นเอ็นและทำลายอาวุธของศัตรูเพื่อเปิดทางในภายในถงตำหนักเสี่ยหลันมองดูการต่อสู้ด้วยสายตาเฉยเมยแต่นางกลับเดินตรงไปหาพระสนมหลี่เฟยที่ยังคงยืนนิ่งราวกับรูปสลักพระสนมท่านบอกว่าท่านเสพพิษเพื่อช่วยใครบางคนในคุกหลวงเสี่ยหลันกระซิบข้างหูพระสนมคนนั้นคือพี่ชายของท่านอดีตแม่ทัพหลี่ที่ถูกใส่ร้ายว่าทรยศเมื่อ7 ปีก่อนใช่หรือไม่พระสนมหลี่เฟยตัวสั่งสะท้านหยาดน้ำตาคลอเบ้าหงเจ้าฉลาดจนน่ากลัวนักเสี่ยหลันใช่พี่ชายข้าถูกขังอยู่ในคุกศิลาเลนเขาถูกวางพิษช้าๆเพื่อให้ตายอย่างทรมานข้าต้องส่งผงหมุกและเครื่องหอมประคองชีพไปให้เขาตลอดหลายปีมานี้กู้เฟิงท่านได้ยินแล้วใช่ไหมเสี่ยหลันหันไปหากู้เฟิงความลับไม่ได้อยู่ที่ตัวพระสนมแต่อยู่ที่คุกศิลาเลนมหาเสนาบดีต้องการกำจัดพระสนมเพื่อปิดปากเรื่องแม่ทัพหลี่เราต้องพานางออกไปตอนนี้กู้เฟิงพยักหน้าเขาเห็นหลิวอี้กำลังต้านทานกำลังส่วนใหญ่อยู่ด้านหน้าจึงตัดสินใจคว้ารางของพระสนมและเสี่ยหลันมุ่งหน้าไปทางกำแพงด้านหลังที่หลิวอี้ทำรอยตำหนิไว้เป็นสัญลักษณ์ทางหนีหลิวอี้ถอยกู้เฟิงสั่งตะโกนพวกท่านไปก่อนข้ากับเซียวเถาข้าหมายถึงข้าจะตามไปที่หลังขอรับหลิวอี้ตะโกนตอบพลางซัดกริดเข้าใส่หัวด้าวทหารเสื้อแพร่จนอีกฝ่ายเสียหลักเสี่ยหลันชะงักฝีเท้าชั่วครู่นางมองไปทางทิศที่หลิวอี้อยู่พลางจุดธูปสั้นๆอีกก้านหนึ่งแล้วซัดมันไปทางหลิวอี้ควันธูปม้วนตัวเป็นโล่กำบังให้มือปราบหนุ่มอย่างอัศจรรย์วาสนาของเจ้ายังไม่สิ้นหลิวอี้อย่าเพิ่งตายเสียก่อนล่ะนางพึมพำเบาๆก่อนจะหายลับลิบไปในเงามืดพร้อมกับกู้เฟิงและพระสนมตอนที่17การหลบหนีกลางราตรีและแผนผังคุกศิลาเย็นเงาราตรีโอบล้อมกำแพงวังอันสูงชันลมหนาวพัดกระโชกพาเอาเสียงดาบปะทะกันให้แว่วหายไปในความมืดกู้เฟิงแบกพยุงร่างของพระสนมหลี่เซยทะยานข้ามกำแพงลับทิศตะวันออกโดยมีเสี่ยหลันวิ่งตามมาด้วยฝีเท้าที่เบาเงียบราวกับวิญญาณแม้นางจะดูเหนื่อยหอบจากการฝืนร่างกายแต่แววตายังคงนิ่งสงบทั้งสามลัดเลาะไปตามตรอกแคบๆหลังวังหลวงจนถึงจุดนัดพบที่รถม้าเก่าๆคันหนึ่งจอดรออยู่
คนขับรถม้าหาใช่ใครอื่นแต่เป็นเสี่ยวเถาที่สวมหมวกฟางปิดบังใบหน้านางรีบเปิดม่านรับทุกคนขึ้นรถด้วยมือที่สั่นเทาคุณหนูใต้เท้ากู้พวกท่านปลอดภัยนะเจ้าคะเสี่ยวเถากระซิบถามอย่างรวดเร็วพลางสะบัดแส้ให้ม้าออกตัวมุ่งหน้าไปยังทิศที่ตั้งของสุสานร้างนอกเมืองซึ่งเป็นที่ที่กู้เฟินคิดว่าปลอดภัยที่สุดในยามนี้แสงจันทร์จางๆลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาเผยให้เห็นใบหน้าซีดเซียวของพระสนมหลี่เฟยนางกำกล่องเครื่องหอมในมือไว้แน่นคล้ายเป็นที่พึ่งสุดท้ายขอบใจพวกเจ้ามากแต่การช่วยข้าครั้งนี้เท่ากับพวกเจ้าประกาศตัวเป็นศัตรูกับมหาเสนาบดีอย่างเต็มตัวทางข้างหน้าจะมีแต่กองเลือดเสี่ยหลันที่นั่งพิงมุมรถม้าหลับตาลงอย่างเหนื่อยอ่อนนางหยิบก้านธูปพรางวิญญาณออกมาถือไว้แต่ยังไม่จุดเลือดจะนองหรือไม่อยู่ที่วาสนาเจ้าค่ะแต่ตอนนี้ท่านต้องบอกเรามาว่าคุกศิลาเย็นตั้งอยู่ที่ใดมหาเสนาบดีไม่มีทางปล่อยให้แม่ทัพหลี่มีชีวิตอยู่นานแน่หลังจากเรื่องคืนนี้พระสนมหลี่เฟยพยักหน้าช้าๆนางดึงปิ่นปักผมทองคำออกมาแล้วใช้นิ้วกดกลไกเล็กๆที่หัวปิ่นจนมันแยกออกเผยให้เห็นเศษกระดาษบางเฉียบที่ซ่อนอยู่ภายในนี่คือแผนผังที่พี่ชายข้าลอบเขียนส่งออกมาเมื่อ2 ปีก่อนคุกศิลาเย็นไม่ได้อยู่ในกรมราชทัณฑ์แต่มันถูกสร้างซ่อนอยู่ใต้สระบัวหยกในจวนส่วนตัวของมหาเสนาบดีเองกู้เฟิงกบกลางแน่นจนได้ยินเสียงอาวุธในกายสั่นสะท้านใต้จวนมหาเสนาบดีหรือช่างอุกกาจนักการคุมขังนักโทษแผ่นดินไว้ในที่ส่วนบุคคลถือเป็นโทษประหารโทษประหารมีไว้ใช้กับคนแพ้เจ้าขาใต้เท้าเสี่ยหลันลืมตาขึ้นมองแผนผังในมือกู้เฟิงจวนมหาเสนาบดีมีการป้องกันแน่นหนาทั้งทหารและกับดักอาคมกลิ่นของอาคารนั่นเหม็นคาวเลือดจนควันทูบข้ายังไม่อยากเข้าใกล้ในขณะที่ทุกคนกำลังหลบหนีหลิวอี้ที่ทำหน้าที่ถ่วงเวลาที่ตำหนักฉางชุนบัดนี้กำลังตกอยู่ในวงล้อมของทหารเสื้อแพร5 คนสุดท้ายเขาหอบหายใจรุนแรงเสื้อผ้าขาดวิ่นมีรอยเลือดซึมออกมาจากหัวไหล่เจ้ามันก็แค่สุนัขรับใช้ของกู้เฟิงตายเสียเถอะหัวหน้าทหารเสื้อแพรเงื้อดาบขึ้นสูงทว่าก่อนที่คมดาบจะปักลงมากลิ่นหอมประหลาดคล้ายดอกมณฑาผสมกลิ่นยาเซนก็ลอยมาตามลมหลิวอี้จำกลิ่นนี้ดีมันคือของดีที่เสี่ยวเถายัดใส่มือเขามาก่อนหน้านี้เขาไม่รอช้าซัดผงสีนวลในกระเป๋าเสื้อเข้าใส่ใบหน้าศัตรูทันทีฟุบตาข้าบอดแล้วทหารเสื้อแพรทั้ง5ล้มลงชักดิ้นชักงอมือขยี้ดวงตาที่แรงกำหลิวอี้ไม่ได้อยู่ดูผลงานเขาฉวยโอกาสที่ความโกลาหลเกิดขึ้นทะยานขึ้นสู่หลังคาแล้วหายไปในเงามืดอย่างว่องไวหลิวอี้หนอเซียวเถาผงแสบซวงของเจ้านี่มันร้ายกาจกว่าดาบข้าซิอีกหลิวอี้พึมพำพลางพยุงร่างกายที่บาดเจ็บมุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบที่เขาบอกกู้เฟิงไว้เซียวเถาจอดรถม้าลงที่ลับตากู้เฟิงพยุงพระสนมเข้าไปในกระท่อมที่เสี่ยหลันเตรียมธูปกำบังกลิ่นไว้ล่วงหน้าควันธูปจางๆช่วยปกปิดร่องรอยของพวกเขาจากสุนัขล่าเนื้อของมหาเสนาบดีเสี่ยหลันเดินไปที่โต๊ะไม้ผุนางคลี่แผนผังคุกศิลาเย็นออกแล้วหยิบธูปนำทางออกมาปักไว้บนตำแหน่งของสระบัวหยกใต้เท้ากู้คืนนี้ท่านพักผ่อนเสียพรุ่งนี้ยามจื่อคือเวลาที่อาคมดึษของจวนมหาเสนาบดีอ่อนกำลังที่สุดนางเอ่ยพลางจ้องมองแผนผังเราจะไปชิงตัวแม่ทัพหลี่กันและนั่นจะเป็นหมากตาแรกที่เราจะรุกคาดมหาเสนาบดีกูเฟิงมองดูสตรีที่มักจะเกียจคร้านคนเดิมที่บัดนี้ดูสุขุมและน่าเกรงขามเจ้าจะไปกับข้าด้วยหรือเสี่ยหลันแขนยิ้มบางๆหากข้าไม่ไปใครจะระบุตำแหน่งแม่ทัพหลี่ท่ามกลางเขาวงกรที่เต็มไปด้วยกลิ่นความตายนั่นล่ะอีกอย่างข้าอยากไปดูให้เห็นกับตาว่าคนขายชาติในบันทิกของพ่อข้ากับมหาเสนาบดีคนนี้คือคนเดียวกันหรือไม่
ตอนที่ 18 บุกจวนมหาเสนาบดีและพยานที่ใกล้สิ้นลม ราตรีเยือกเย็นปกคลุมทั่วจวนมหาเสนาบดีอัครคฤหาสน์หลังมหึมาที่ดูเคร่งครึและทรงอำนาจแสงโคมไฟประดับตามทางเดินไหวระริกตามแรงลมทหารเสื้อแพรยืนเฝ้ายามหนาแน่นดุจกำแพงเหล็กทว่าท่ามกลางความเงียบสงัดนั้นกลับมีกลุ่มควันจางๆสีเทาหม่นที่ลอยเรียบไปกับพื้นหญ้าพรางร่องรอยของแขกที่ไม่ได้รับเชิญ4 คนเสี่ยหลันเดินนำหน้าโดยมีผ้าคลุมสีดำสนิทปกปิดเรือนร่างนางถือก้านธูปราตรีลวงตาไว้ในมือควันของมันมีคุณสมบัติทำให้ประสาทสัมผัสของผู้ที่สูดดมช้าลงชั่วขณะทำให้พวกเขาทั้งหมดสามารถลอบผ่านทหารยามไปได้อย่างเหลือเชื่อกลิ่นดอกบัวในสระนี่มันไม่ได้หอมเพราะดอกไม้เจ้าค่ะเสี่ยหลันกระซิบแผ่วเบาจนกู้เฟิงที่เดินขนาบข้างแทบไม่ได้ยินมันคือกลิ่นสัตบงกฎเลือดดอกบัวที่ปลูกด้วยเลือดคนตายเพื่อใช้กดข่มวิญญาณเบื้องล่างไม่ให้ส่งเสียงร้องทวงความเป็นธรรมกู้เฟิงขมอดคิ้วแน่นมือหนากระชับดาบข้างกายชั่วช้าที่สุดจวนขุนนางใหญ่กลับกลายเป็นหลุมศพส่วนตัวไปเสียได้ลิวอี้ซึ่งมีผ้าพันแผลอยู่ที่ไหล่ซ้ายแฝงตัวอยู่บนยอดต้นไม้ใหญ่คอยระวังหลังให้ทุกคนโดยมีเสี่ยวเถานั่งขดตัวอยู่ใต้พุ่มไม้ใกล้ๆในมือนางกำถุงผงแสบสวงไว้แน่นไต้เท้าหลิวถ้าคนพวกนั้นเห็นเราจะตายไหมเจ้าคะเสี่ยวเถามองกองทหารที่เดินผ่านไปมาด้วยใจระทึกถ้ามีข้าอยู่เจ้าไม่ตายง่ายๆหรอกเสี่ยวเถาลิวอี้เอ่ยปนหยอกแม้ในสถานการณ์วิกฤตแต่ถ้าเจ้าทำผงแสบซวงหกใส่ข้าอีกรอบข้าอาจจะตายเพราะเจ้านี่แหละทางเข้าคุกถูกซ่อนอยู่ใต้ศาลาไม้กลางสระบัวกู้เฟิงใช้กลไกที่พระสนมบอกเปิดประตูลับลงสู่เบื้องล่างทันทีที่ก้าวลงไปกลิ่นไอเย็นจัดและความอับชื้นก็ปะทะใบหน้าผนังคุกทำจากหินศิลาเย็นที่ขังความหนาวเหน็บไว้จนถึงกระดูกเสี่ยหลันหยุดชะงักที่หน้ากรงเหล็กข้องสุดท้ายนางจุดธูปเรียกขวัญสีทองอร่ามขึ้นขวัญธูปพุ่งตรงเข้าไปในมุมมืดเผยให้เห็นร่างของชายชราผู้หนึ่งที่ผมขาวโพลนร่างกายซูบผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกลมหายใจของเขาแผ่วเบาจนเกือบจะดับสูญพี่ชายเจ้าคะพระสนมหลี่เฟยที่ลอบตามมาด้วยในชุดพรางตัวพุ่งเข้าไปจับกรงเหล็กด้วยน้ำตานองหน้าชายชราค่อยๆลืมตาขึ้นแววตาที่พร่าเลือนเริ่มมีประกายเล็กน้อยเมื่อได้กลิ่นหอมของพิมเสนที่คุ้นเคยหลี่หรือเจ้าไม่ควรมาที่นี่มีปีศาจท่านแม่ทัพหลี่ข้ากู้เฟิงรองหัวหน้ามือปราบองครักษ์ไมตรัสมาเพื่อพาตัวท่านกลับไปทวงความธรรมกู้เฟิงใช้กำลังภายในหักแม่กุญแจเหล็กจนขาดกระจุยเสี่ยหลันเดินเข้าไปใกล้ร่างของแม่ทัพหลี่นางมองเห็นวิญญาณของทหารหารมากมายที่วนเวียนอยู่รอบตัวเขาคอยประคองดวงจิตที่ใกล้แตกสลายนี้ไว้ไม่ให้ดับไปนางยื่นก้อนหอมต่ออายุให้เขาสูบดมแม่ทัพหลี่ท่านยังมีห่วงที่ต้องสะสางท่านจดจำชายชุดแดงที่หยิบยื่นยาพิษให้ท่านในวันที่จวนตระกูลเซี่ยถูกเผาได้หรือไม่แม่ทัพหลี่ชะงักร่างกายสั่นสะท้านอย่างรุนแรงคนผู้นั้นเขาสวมหน้ากากนกฮูกเขาคือราชเลขาธิการเขาทำงานให้มหาเสนาบดีและเขามีรอยสักรูปดอกบัวดำที่ต้นคอกูเฟิงนิ่งขึงราชเลขาธิการหรือนั่นมันคนสนิทข้างกายฝาบาทไม่ใช่แค่คนสนิทเจ้าขาใต้เท้ากู้แต่เขาคือรากของบัวดำที่อย่างลึกที่สุดเสี่ยหลันพึมพำแววตาของนางวาวโรด้วยความแค้นที่สั่งสมมา10 ปีทันใดนั้นเสียงระฆังเตือนภัยดังกึกก้องไปทั่วจวนมหาเสนาบดีแสงคบเพลิงสว่างพรึบขึ้นมาที่ศาลากลางสระบัวพวกกบฏบุกคุกปิดทางเข้าออกสระบัวใครขัดขืนให้ฆ่าทิ้งทันทีเสียงคำรามของมหาเสนาบดีอัครดังมาจากด้านบนกูเฟิงชักดาบออกมาแววตาคมกริบทางหนีถูกปิดแล้วเสี่ยหลันเจ้าพาท่านแม่ทัพและพระสนมหลบไปในมุมมืดที่สุดข้ากับหลิวอี้จะตีฝ่าวงล้อมขึ้นไปเองเสี่ยหลันมองดูควันทูบที่เริ่มม้วนตัวเป็นรูปคมดาบนางไม่ได้หวาดกลัวแต่กลับหยิบทูบเพลิงพิฆาตสีดำคลับออกมาไม่ต้องตีฝ่าหรอกเจ้าขาใต้เท้าในเมื่อพวกมันอยากให้คุกนี้เป็นหลุมศพข้าก็จะเปลี่ยนจวนมหาเสนาบดีให้กลายเป็นแดนชำระบาปเสียตอนนี้เลยตอนที่ 19 พ
ลิงอาคมเผาจวนและการหลบหนีที่ไร้ร่องรอยกลิ่นอายความตายแผ่ซ่านไปทั่วคุกศิลาเย็นเสียงฝีเท้าหนักๆของทหารเสื้อแพรนับร้อยที่เหยียบย่ำลงบนศาลาเหนือหัวดังสนั่นหวั่นไหวกูเฟิงยืนตระหง่านกั้นระหว่างประตูกับคนเจ็บดาบอาญาสิทธิ์ในมือของเขาสะท้อนแสงธูปสีทองจนดูคล้ายเทพสงครามผู้ไม่ยอมสยบใต้เท้าพวกมันเริ่มเทน้ำมันลงมาในสระบัวแล้วเสียงของหลิวอี้ตะโกนก้องมาจากทางบันไดหินเขาพุ่งตัวลงมาในสภาพที่ดาบอาบชุ่มไปด้วยเลือดพวกมันตั้งใจจะเผาจวนตัวเองเพื่อฝังพวกเราไว้ใต้ดินขอรับมหาเสนาบดีอัครช่างโหดเหี้ยมสมคำร่ำลือการเสียสละคฤหาสน์หรูหราเพียงเพื่อกำจัดเสี้ยนหนามและพยานอย่างแม่ทัพหลี่ถือเป็นราคาที่เขายอมจ่ายเสียหลันนิ่งสงบดุจผิวน้ำที่เย็นจัดนางไม่ได้มองกองทัพที่กำลังจะบุกเข้ามาแต่นางกลับหลับตาลงพลางไร้มนในใจปลายนิ้วเรียวคีบทูบเพลิงพิฆาตก้านสีดำสนิทปักลงบนรอยแยกของพื้นศิลาในเมื่อพวกมันอยากเล่นกับไฟข้าก็จะมอบเพลิงวิญญาณให้พวกมันได้ลิ้มลองทันทีที่ทูบถูกปักลงควันสีดำขลับพุ่งทะยานขึ้นสู่เบื้องบนอย่างรวดเร็วแต่มันไม่ใช่ควันที่เกิดจากการเผาไหม้ธรรมดาควันนั้นลอดผ่านรอยแตกของเพดานพุ่งเข้าหาเหล่าทหารเสื้อแพรที่กำลังเทน้ำมันทันทีที่ควันสัมผัสถูกเปลวไฟจากคบเพลิงมันกลับขยายตัวกลายเป็นเปลวไฟสีเขียวมรกตที่ไม่มีความร้อนแต่น่าสยดสยองไฟอะไรกันมันไม่ร้อนแต่ข้าเจ็บปวดไปถึงกระดูกเสียงกรีดร้องของทหารด้านบนดังระงมเปลวไฟสีมรกตลุกลามไปตามน้ำมันตะเกียงอย่างรวดเร็วแต่มันกลับเผาผลาญเพียงจิตวิญญาณและทำให้คนเหล่านั้นเห็นภาพหลอนของเหยื่อที่พวกเขาเคยฆ่ากู้เฟิงตอนนี้แหละเจ้าค่ะเซียหลันลืมตาขึ้นแววตาของนางดูเหนื่อยล้ากว่าทุกครั้งอุโมงค์น้ำที่ทางเหนือของสระไฟของข้าจะบดบังทัศนวิสัยพวกมันได้เพียงครึ่งเคอเท่านั้นกูเฟิงไม่รอช้าเขาแบกแม่ทัพหลี่ขึ้นหลังส่วนหลิวอี้ประคองพระสนมหลี่เฟยทั้งหมดพุ่งฝ่าม่านควันสีมรกตออกไปทางช่องลับใต้น้ำที่เซี่ยหลันชี้นำเสี่ยวเถานั่งกุมมือแน่นอยู่บนรถม้าที่หลบซ่อนอยู่ในพงหญ้ารกนางเห็นเปลวไฟสีประหลาดพุ่งขึ้นฟ้าจากจวนที่เคยสง่างามหัวใจของนางเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมาคุณหนูต้องปลอดภัยนะเจ้าคะทันใดนั้นร่างของชายหนุ่ม2 คนและสตรี2 คนก็พุ่งออกมาจากทางระบายน้ำเก่าเสี่ยวเถารีบวิ่งเข้าไปช่วยพยุงทันทีรีบออกไปจากที่นี่กูเฟิงสั่งเสียงต่ำเขาจัดวางร่างของแม่ทัพหลี่ลงบนอาสนะนุ่มในรถม้าเซียหลันก้าวขึ้นรถม้าเป็นคนสุดท้ายนางซุดตัวลงนั่งอย่างหมดแรงใบหน้าที่เคยซีดเซียวบัดนี้กลับดูไร้สีเลือดแววตาที่เคยเกียจคร้านดูหม่นแสงลงอย่างเห็นได้ชัดการใช้ทูปเพลิงพิฆาตนั้นสูญเสียพลังสมาธิมหาศาลคุณหนูท่านเป็นอะไรไปเจ้าคะเสี่ยวเถาตกใจจนหน้าเสียข้าแค่อยากนอนเซียหลันพึมพำเสียงแผ่วพลางซบหน้าลงกับไหล่ของเสี่ยวเถากูเฟิงมองดูนางด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งทึ่งในความสามารถและเป็นห่วงในสภาพร่างกายของนางเขาหันไปกำชับหลิวอี้เจ้าแยกไปแจ้งข่าวกับคนของเราที่พักดีให้เตรียมรับมือการตรวจสอบเมืองหลักหมวนพรุ่งนี้ส่วนพระสนมและแม่ทัพหลี่เราจะไปซ่อนตัวที่อารามทูปเก่าของตระกูลเซี่ยหลิวอี้พยักหน้าแม้ไหล่ยังบาดเจ็บแต่เขากลับยิ้มออกมาได้ข้าน้อยทราบแล้วขอรับไต้เท้าก็ดูแลคุณหนูเซี่ยให้ดีด้วยนะดูเหมือนวาสนาครั้งนี้ท่านจะติดค้างนางจนชดใช้ทั้งชีวิตก็ไม่หมดเสียแล้วรถม้าเคลื่อนตัวออกไปอย่างเงียบๆในม่านหมอกยามรางค่ำทิ้งเบื้องหลังเป็นจวนมหาเสนาบดีที่ยังคงถูกเพลิงสีมรกตเผาผลาญจิตวิญญาณผู้คนอย่างไม่ลดละ ตอนที่ 20 อารามสัตบงกฎและคำสาปที่ถูกปลดล็อกท่ามกลางสายหมอกหนาทึบที่โอบล้อมหุบเขาทางทิศตะวันตกของเมืองหลวงรถม้าเก่าที่ดูไร้จุดเด่นค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่เส้นทางรกชัดที่ดูราวกับไม่มีผู้ใดเหยียบย่างมานานนับ10 ปีจุดหมายปลายทางคืออารามสัตบงกฎอารามเก่าประจำตระกูลเซี่ยที่ครั้งหนึ่งเคยหอมขจรขจายด้วยกลิ่นเครื่องหอมชั้นสูงแต่บัดนี้กลับเหลือเพียงซากปรักหักพังที่ถูกเถาวัลย์ปกคลุมกูเฟิงอุ้มร่างที่ไร้สติของเซี่ยหลันลงจากรถม้าอย่างแผ่วเบาสัมผัสจากร่างกายของนางเย็นจัดจนน่าใจหาย
เขาหันไปมองเสี่ยวเถาที่กำลังช่วยพยุงพระสนมหลี่เฟยและแม่ทัพหลี่อย่างขมักเขม้นเสี่ยวเถาในอารามนี้พอจะมีห้องที่สะอาดบ้างหรือไม่กูเฟิงถามเสียงต่ำแฝงความกังวลมีเจ้าค่ะใต้เท้าห้องลับหลังองค์พระประธานเป็นห้องที่ใช้บ่มเครื่องหอมอากาศที่นั่นจะแห้งและอุ่นเสมอเจ้าค่ะเสี่ยวเถารีบนำทางเข้าไปด้านในภายในอารามแม้จะดูทรุดโทรมจากภายนอกแต่เมื่อก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไปกลิ่นหอมจางๆของไม้กฤษณาเก่ายังคงอบเอาอยู่คล้ายจับวิญญาณของตระกูลเซี่ยยังคงปกปักรักษาที่แห่งนี้ไว้กูเฟิงวางเซี่ยหลันลงบนเตียงไม้ไผ่ที่เสี่ยวเถาปัดกวาดอย่างลวกๆหลังจากจัดการดูแลบาดแผลให้แม่ทัพหลี่และให้พระสนมหลี่พักผ่อนแล้วกูเฟิงก็นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงของเซี่ยหลันไม่ห่างแสงเทียนวูบไหวสะท้อนใบหน้าซีดเซียวของนางที่ยังคงหลับลึกมือหนาเอื้อมไปจัดปลอยผมที่ปรกหน้าของนางอย่างถือนิสัยเจ้าช่างเป็นสตรีที่วุ่นวายนักเกลียดคร้านจนหน้าโมโหแต่ก็เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อผู้อื่นจนตัวเองเป็นเช่นนี้ทันใดนั้นเซี่ยหลันก็เริ่มขยับตัวนางละเมอออกมาเป็นถ้อยคำที่ฟังไม่ได้สับเหงื่อการไหลซึมตามไรผมร่างกายเริ่มสั่นเทาคล้ายกำลังเผชิญกับฝันร้ายที่รุนแรงกูเฟิงรีบจับมือนางไว้แน่นเซี่ยหลันตื่นสิเจ้าปลอดภัยแล้วดวงตาของเซี่ยหลันเบิกโพลนขึ้นทันทีทว่าดวงตานั้นกลับดูว่างเปล่าและดำสนิทกว่าปกตินางลุกขึ้นนั่งพรวดพราดแววตาจ้องเขม็งไปยังมุมมืดของห้องพวกมันไม่ได้ต้องการเพียงแค่ชีวิตพ่อนางเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นพร่าที่ดูไม่ใช่เสียงของนางเองพวกมันต้องการทูบโลกันสูตรลับที่สามารถควบคุมจิตใจคนได้ทั้งเมืองหลวงนางคว้าแขนกู้เฟิงไว้แน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อใต้เท้าในบันทึกที่ข้าหยิบมามันไม่ใช่แค่รายชื่อกบฏแต่มันคือแผนที่ที่ซ่อนส่วนผสมสุดท้ายของทูบนั่นและมันอยู่ที่นี่ในอารามแห่งนี้กูเฟิงนิ่งขึงเจ้าหมายความว่ามหาเสนาบดีตามล่าตระกูลเจ้าเพราะต้องการสร้างทูบควบคุมคนหรือพ่อของข้าทำลายสูตรส่วนใหญ่ทิ้งไปแล้วแต่ท่านทิ้งกุญแจไว้ในวิญญาณของข้าเซี่ยหลันเริ่มไอออกมาเป็นเลือดจางฤทธิ์จากการใช้ทูบเพลิงพิฆาตกำลังย้อนกลับมาทำร้ายนางมหาเสนาบดีรู้ว่าข้ายังมีชีวิตอยู่การล้อมตำหนักฉางชุนเป็นเพียงการบีบให้ข้าเปิดเผยที่ซ่อนของอารามนี้ปังเสียงพลุสัญญาณสีแดงระเบิดขึ้นบนท้องฟ้าเหนืออารามสัตบงกฎเสี่ยวเถาวิ่งหน้าตื่นเข้ามาในห้องใต้เท้ากู้แย่แล้วเจ้าค่ะมีเงาร่างคนนับร้อยล้อมหุบเขานี้ไว้ทุกทางพวกมันตามรอยรถม้ามาได้เจ้าค่ะกูเฟิงลุกขึ้นยืนช้าๆดาบอาญาสิทธิ์ในมือส่องประกายเย็นเยียบเขาหันไปมองเซี่ยหลันที่ยังคงอ่อนแอเซี่ยหลันข้าเคยบอกเจ้าว่าข้าไม่เชื่อเรื่องผีบอกแต่คืนนี้ข้าจะเชื่อในศาสตร์ทูบของเจ้าจงปรุงทูบที่รุนแรงที่สุดของเจ้าเสียข้าจะออกไปถ่วงเวลาให้จนกว่าควันทูบจะปกคลุมไปเพื่อหุบเขาแห่งนี้ต่อให้ต้องกลายเป็นผีเฝ้าอารามข้าก็ไม่ยอมให้ใครก้าวข้ามธรณีประตูนี้เข้าไปหาเจ้าเด็ดขาดเซี่ยหลันมองแผ่นหลังกว้างของกู้เฟิงที่เดินออกไปเผชิญหน้ากับศัตรูนับร้อยความรู้สึกบางอย่างที่เคยปิดตายไว้พลันปลดล็อกออกนางหยิบก้านทูบสีขาวบริสุทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในสาบเสื้อคลุมออกมาทูบก้านนี้คือมรดกชิ้นสุดท้ายที่พ่อของนางกำชับว่าจงใช้เมื่อต้องการแลกชีวิตเพื่อปกป้องวาสนาที่แท้จริง